ดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในคนนั้นเช่นกันค่ะแอบสงสัยอยู่ในข้อนี้อยู่ตลอดเวลาจนถึงกับต้องไปสัมภาษณ์เพื่อนที่เรียนเก่งกันว่าเขามีเคล็ดลับอะไรกันบ้างเพื่อจะได้เอามาใช้บ้างนะคะก็ได้ข้อสรุปมา10เคล็ดลับเป็นเก่งง่ายๆค่ะเคล็ดลับที่1คนเรียนเก่งแบ่งเวลาเป็นเคล็ดลับข้อแรกถึงแม้ว่าเราจะชอบเล่นเกมอ่านการ์ตูนเล่นกีฬาดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งขอแค่เราแบ่งเวลาเป็นเวลาไหนเล่นเวลาไหนเรียนข้อที่2คนเรียนเก่งทบทวนล่วงหน้าหลังเรียนเข้าหัวไม่ต้องจำเชื่อว่าข้อนี้ถูกใจคนขี้เกียจจำไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะดิฉันเองก็เช่นกันเคล็ดลับง่ายๆอ่านล่วงหน้าก่อนจะเข้าห้องเรียนสัก 10-15 นาทีอ่านผ่านๆแค่หัวข้อก็พอข้อที่3คนเรียนเก่งไม่ผัดวันประกันพรุ่งแม้หลายๆคนจะรู้ว่าอยู่ว่าดินพอกหางไม่ดีแต่ก็เชื่อว่าทุกคนก็เคยดิฉันเองก็เคยพอกนานถึง2 เดือนด้วยซ้ำค่ะมันลำบากมากที่จะต้องมาตามแก้ดินพอกหางหมูบางครั้งก็ใช้เวลามากกว่าเดิม3 เท่าบ้างก็4 เท่ารู้นี้ทำซะเลยไม่บอกให้พ่อก็ดีหรอกค่ะข้อที่4คนเรียนเก่งไม่ต้องอ่านก่อนสอบข้อนี้ตามข้อ2ที่แล้วมาติดๆถ้าเพื่อนๆปล่อยพ่อไว้ตั้งแต่ต้นเทอมยันปลายเทอมแล้วมาอ่านเดี๋ยวก็ก่อนสอบมันจะไม่ทันเอาการหลายเรื่องหลายวิชาถ้าใครที่เรียนอ่านก่อนสอบคงรู้ดีดิฉันเองก็เคยทำค่ะว่าอ่านบทแรกก็ยังโออยู่แต่พออ่านบทที่2ยังลืมบทแรกซะงั้นค่ะข้อที่5คนเรียนเก่งลงมือทำโจทย์แบบฝึกหัดการบ้านให้หลายคนนะคะเมื่อเวลาที่เราทำโจทย์ทำการบ้านก็มักที่จะบ่นว่าเสียเวลาจังเลยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราให้ความสำคัญกับเนื้อหาหรือทฤษฎีต่างๆหลายคนหนักข้อแบบฝึกหัดข้อแรกก็ทำในห้องสอบทั้งนั้นแล้วมันจะทำได้ยังไงพอออกมาจากห้องสอบน้ำตาตกทำไม่ได้ทำไม่เป็นนักฟุตบอลเก่งๆอย่างเมสซี่เขาก็มีความลับในความเก่งซ่อนอยู่นั่นคือเขาใช้เวลาทฤษฎีนิดเดียวเอาให้ครบสักรอบ2 รอบก็พอแล้วเวลาที่เหลือก็ไปทุ่มเทให้กับการซ้อมในสนามข้อที่6คนเรียนเก่งทำ mind mapping ที่เรียนรู้จากภาพใหญ่ๆเป็นภาพเล็กมันมักจะง่ายกว่าเยอะถ้าเรามองความสำคัญของเนื้อหาทั้งหมดโดยรวมว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วมีหัวข้ออะไรบ้างแต่แล้วหัวข้อเกี่ยวข้องกันอย่างไรการทำ mind map นั้นช่วยได้มากๆที่สำคัญทำง่ายซะด้วยไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องยากแค่กระดาษกับปากกาก็สามารถทำเองได้แล้วข้อที่7คนเรียนเก่งทำสรุปช็อตโน้ตด้วยตัวเองการทำสรุปหรือช็อตโน้ตจะเป็นเสมือนการทบทวนและสรุปเนื้อหาด้วยตัวเองเพื่อนๆจะมีสรุปแบบของเพื่อนๆที่เรียนเก่งได้แต่สำคัญก็คือทำให้เวอร์ชั่นของตัวเองด้วยเขียนสรุปจากบทสรุปของเพื่อนก็ได้นะคะการเขียนแค่การทำก็เหมือนว่าได้ทบทวนไปแล้วรอบหนึ่งที่สำคัญนั้นเมื่อตัวเองนำมาอ่านสรุปของตัวเองแล้วนั้นมันมักจะเข้าใจยิ่งกว่าที่เราไปอ่านของเพื่อนแต่บางทีถ้าเกิดว่าเราเขียนด้วยปากกาหลายๆสีวาดรูปน่ารักลงไปบางครั้งในห้องสอบก็อาจจะจำได้แน่ว่าตรงนี้เราสรุปไปด้วยปากกาสีอะไรและวาดรูปอะไรลงไปข้อที่8คนเรียนเก่งติวเป็นกลุ่มกับเพื่อนผัดกันถามผัดกันตอบการอ่านคนเดียวบางครั้งมันก็มองข้ามเรื่องสำคัญบางเรื่องการจับกลุ่มติวกับเพื่อนหรือการผัดกันถามผัดกันตอบก่อนสอบก็จะทำให้เราช่วยจำได้ง่ายขึ้นข้อที่9มั่นใจในตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองเรียนไม่เก่งยังไงก็ไม่ได้ข้อห้ามสำคัญมากๆห้ามคิดว่าตัวเองไม่เก่งแล้วไม่สามารถทำได้เด็ดขาดเด็กไม่เก่งก็มีวิธีเรียนดีของเด็กไม่เก่งเหมือนกัน
อดโปร่งตามไปด้วย พอสมองปลอดโปร่งแต่แล่นมากจำอะไรได้ง่ายกว่าเร็วกว่าเยอะกว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะลาค่ะในเย็นวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์